สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูวิธีเชื่อม Proxmox Backup Server เข้ากับ ProxCenter แบบละเอียดทุกขั้นตอนพร้อมสาธิตการสั่ง Backup จริงให้ดูในระบบสำหรับใครที่ใช้ Proxmox หลายโหนดหรือมีหลายไซต์แล้วต้องการรวมศูนย์การจัดการ Backup ให้อยู่ในหน้าจอเดียวคลิปนี้จะช่วยให้คุณตั้งค่าทุกอย่างได้ภายในไม่กี่นาทีซึ่ง ProxCenter แพลตฟอร์มจัดการโครงสร้างพื้นฐาน Proxmox ที่ให้คุณบริหารและมองเห็นหลายๆโหนดหรือหลายคลัสเตอร์ของ Proxmox VE และ Proxmox Backup Server จากหน้าจอเดียวลักษณะและฟีเจอร์สำคัญคือมันให้ประสบการณ์ที่คล้ายกับ vCenter ของ VMware แต่สำหรับสภาพแวดล้อม Proxmox อย่างแรกจะต้องสร้าง API Token บน Proxmox Backup Server ก่อนนะครับจากนั้นทำการเพิ่ม PBS เข้า ProxCenter ระบบจะแสดงข้อมูล Data Store และ Backup Status ทั้งหมดจากนั้นทำการสร้าง Backup Job ที่ต้องการและสุดท้ายสั่ง Backup แบบ Manual ซึ่งยังสามารถตั้ง Schedule สำหรับใช้งานจริงได้หลังดูจบคุณจะสามารถเชื่อมระบบและตอนนี้ระบบ Backup จะทำงานอัตโนมัติแล้วครับ